นี่คือขั้นตอนในการตัดเขียงนะครับนี่คือขั้นตอนในการเจาะเหล็กนะครับ
ชื่อนายสมชายธรรมชาติ สวัสดีครับผมชื่อนายปัญชัยกิจโชควันนี้จะมาตรวจสอบคุณภาพของโต๊ะนะครับขั้นตอนที่ตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างในส่วนที่เป็นโต๊ะนะครับโดยการน้ำปูนครับว่าโต๊ะมีความแข็งแรงไม่ให้ลองขยับนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับคือการพับของโต๊ะไปมาจำนวน2ครั้งนะครับคือการตรวจสอบโครงสร้างของเก้าอี้นะครับโดยการใช้ปูน3 ถุงนะครับคือการตรวจสอบการขัดผิวของโต๊ะและเก้าอี้บริเวณที่เป็นไม้นะครับในส่วนที่5นะครับคือการขัดผิวของโครงสร้างของโต๊ะที่เป็นเหล็กนะครับนะครับผมนายปัญชัยกิจชวิโชคนะครับ สวัสดีครับผมนายสมชายธรรมชาติ นะครับผมนายวศิลป์ธนารัตน์ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานที่ทำนะครับชื่อโครงงานเก้าอี้ลูกครึ่ง2ประโยชน์ใช้สอยคือสามารถนั่งกินข้าวนะครับ สามารถนั่งทำงานก็ได้ครับ 3 สามารถนั่งเล่นหรือนั่งเล่นโทรศัพท์ได้ครับ3นะครับความสามารถของชิ้นงานนะครับสามารถพับเป็นเก้าอี้หรือโต๊ะนะครับ4ประโยชน์ที่ได้จากการทำชิ้นงานนะครับคือได้ฝึกประสบการณ์และความสามัคคีนะครับได้ฝึกเกี่ยวกับทักษะที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ม .4 ม .5 ครับแล้วก็5นะครับสามารถดำรงใช้ในชีวิตประจำวันคือสามารถนำไปต่อยอดเป็นรายได้และอาชีพเสริมนะครับสุดท้ายนี้กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ